วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่ที่มักกะสันนะครับมารอรถคีหะ183ทำขบวนพินิจงานคณะบอร์ดผู้บริหารของการรถไฟแล้วก็ผู้ว่าการรถไฟรถคีหะ183เข้ามักกะสันแล้วนะครับเป็นคณะตรวจงานของผู้ว่าการรถไฟเป็นขบวนพินิจงานนะไปอย่างไปแล้วครับขบวนพิเศษเลยนะคณะผู้ว่ามาดูงานโรงงานมักกะสันนะครับดีเซลรางแล้วก็ไปต่อยังจุดชมวิวจากเชิงเซานะครับสะพานบางประกงขบวนนี้จะขับเคลื่อนเข้าไปที่โรงงานเลยนะครับพาเข้าไปชมโรงงานมักกะสันด้านในไม่ได้ขับผ่านมักกะสันนะเข้าไปในโรงงานเลยตอนนี้ขบวนรถนั้นจอดอยู่ที่หน้าสถานีมักกะสันนะครับชานชาลา2นี่เป็นรถคีหะ183ชุดที่2ก็วิ่งทดสอบรอบเดียวนะครับแล้วรอบนี้ก็นำคณะตรวจงานเลยเปิดวีดแล้วฮะนกพิราบนี่บินผ่านนะยังกับหนังจอห์นวูนะนี่ผมไม่ใช่จอห์นวูนะต้องมีนกพิราบบินผ่านมันเป็นซิกเนเจอร์หรือว่าลายเซ็นของจอห์นวูนะครับสำหรับนกพิราบเข้าโรงงานไปเยี่ยมชมภายในโรงงานอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คณะตรวจงานก็จะเข้าไปตรวจงานข้างในประมาณ10 โมงหรือ9 โมงครึ่งเนี่ยน่าจะออกมาตอนนี้ก็8 โมง 50 9 โมงแล้วนะฮะรถจอดข้างในแล้วนะครับน่าจะส่งผู้โดยสารคณะตรวจงานดูงานลงที่จุดนี้นะฮะ983
การถอยนะถอยจอดด้านในนะฮะเพื่อให้ขบวนอื่นรถอื่นได้ใช้ทางจอดขวางเลยไม่ได้3 เมตร 2 เมตร 1 เมตรรุ่นนี้เป็นไฟ LED นะครับด้านข้างเนี่ยนี่ฮะเรียบร้อยครับจอดเนี่ยไฟ LED โอ้โหแม่มีจุดพลุด้วยไฟแบบ ระหว่างรอคีหะ183นะครับก็จะมีขบวนชำรุดนะฮะออกมาก็ได้ถ่ายขบวนชำรุดด้วยเลยได้เป็นเฮนเซลนะฮะออกมารถพอชำรุดนะฮะออกมาจอดข้างนอกรอก่อนนะครับให้คีหะออกจากมักกะสันก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปอะไรอะถ่ายภาพน่าจะรอหลีกนะนี่คีหะจอดอยู่ตัวรถนะครับมาจอดรออยู่ที่ฟากนี้น่าจะรอให้คีหะนั้นเดินรถทำขบวนได้พาคณะออกเดินทางแล้วค่อยกลับเข้าไปโรงงานมักกะสันอีกครั้งหนึ่งนานๆเราจะเห็นนะรถเฮนเซลซึ่งเป็นรถสับเปลี่ยนมีไม่กี่คันในบ้านเรานะน่าจะ10 คันถ้าจำไม่ผิดนะแต่อยู่ที่นี่เนี่ยคันเล็กๆเอาไว้วิ่งสับเปลี่ยนไปมาสำหรับเฮนเซลคันนี้นะเป็นหมายเลข77อยู่ประจำที่โรงงานมักกะสัน
มีน้ำหนักอยู่ที่ 39 ตันนะ714 แรงม้าความเร็วสูงสุดน่าจะอยู่ที่ 58 กิโลเมตรต่อชั่วโมงราคาที่ซื้อมาก็ 17,67,953 บาท 8 สตางค์นำเข้ามาช่วงปี 2529 มีทั้งหมด 10 คันนะครับตั้งแต่หมายเลข 70 จนถึง 79 รถคีหะขับเคลื่อนมารอณจุดเดิมแล้วนะครับ คณะตรวจงานน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะได้อืมครับเดี๋ยวส่งขายต่อให้ ส่งไปอยู่ได้ครับหมดเลยนะฮะ ตั้งใจว่าจะรอถ่ายจุดนี้ให้คีหะมาแล้วก็อยู่คู่กับรถเฮนเซล ปรากฏว่าไม่ใช่ครับเข้าไปแล้ว น่าจะถอยกลับไปก่อนนะฮะ เอาไปพ่วงกับรถกบินบุรี รอเอาริ้วนี่ฮะริ้วนี่ส่งเข้ากรุงเทพน่าจะพ่วงท้ายไปกับขบวนกบินบุรีเมื่อครู่ที่คุณปู่ทำมาก็ไม่พ่วงนี่นะฮะไปแล้วนึกว่าจะพ่วงไปด้วยกันไม่ได้พ่วงนะครับสอบถามแล้วนะฮะลมรั่วนะครับไม่สามารถพ่วงได้เลยไม่ได้ไปแม่โอ้ควันดำ
บเข้าสู่โรงงานมักกะสันเหมือนเดิมฮะลมรั่วต่อไม่ได้ ตอนนี้รถพร้อมออกมาแล้วนะขบวน 953 ขบวนพินิจงานของผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้รถจากไม่ใช่รถจากรถคีฮะ183ล็อตที่ 2จำนวน 3 คัน ทีมงานของผู้ว่าออกแล้วนะฮะรถไฟทีฮะชุด2นะ ก็จะเดินรถไปหยุดที่ป้ายหยุดรถอโศกนะฮะ แล้วก็ไปฉะเชิงเทราก็มีแค่3 คันเท่านั้นนะ คันที่ 4 ยังไม่เสร็จ ร้อนแสงร่วงรถนะ วิ่งไปฉะเชิงเทราต่อนะไม่แน่ใจจะแวะตรงที่หยุดรถ
ออกวิ่งน่าจะครั้งที่3นะฮะทดสอบไปแล้ว2ครับนี่ครั้งที่3ก็คือรับคณะของผู้ว่าตรวจพินิจงานเลยควันพุ่งความสวยงามจริงๆเลยฮะ ไม่ใช่รถไอ้น้ำนะครับ เป็นรถดีเซลรางคีหะ183